ก็เสาร์อาทิตย์ คนเยอะใช่ไหม แน่นทุกจุดตรงเนี้ยแน่นแล้วยังข้างนอกร้านที่ผ่านมา2-3ร้านเต็มหมด ตรงนี้เป็น ร้าน สุดจอดของ ของประมาณ ของอุทยานใช่ไหมอุทยานป่าไม้ตรงนี้จะเป็นลานจอดของโรงแรมโอเค แต่ทางเข้าทุกคนต้องเข้าทางนี้ไปฮะ ทางเข้าทางนี้หมดเลย ต้องเข้าทางนี้หมดเลยเนาะโอเคขอบคุณครับตาค่าธรรมเนียมนะครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยผู้ใหญ่40เด็ก20นักท่องเที่ยวต่างชาติผู้ใหญ่200เด็ก100บาทขออนุญาตถามนิดนึงครับสแกนจ่ายได้ไหมครับ สแกนจ่ายก็คือผ่านแอป QQ เนี่ยครับ โอเคสแกนจ่ายต้องผ่านแอป QQ ก่อนนะครับ1ติดตั้งแอปพลิเคชัน QQ 2ลงทะเบียนนะครับไปที่เมนูอุทยานแห่งชาติเลือกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดสาริกา ลงใช้ทะเบียน แล้วก็สามารถจองผ่านระบบแอปพลิเคชันได้นะ เลือกวันเข้าพักระบุจำนวนผู้เดินทางกรอกรายละเอียดแล้วก็เลือกเวลาเนาะ4จ่ายเงินตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องเลือกช่องทางการชำระเงินนะก็คือตามที่ระบุปั๊บเงินตัวเงินเขา ใช่ครับก็คือจะเข้า เขาคิดให้เลย ใช่ครับ ตรงนั้นเขาคิดให้เลยอย่างนี้ง่ายดีนะไม่ต้องมาเท่าไหร่แต่ มันจะ ไปขึ้นยาก ยากแค่ขั้นตอนการกรอกการลงทะเบียน ก็แสดง QR code ในการเข้าพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับ โชว์ QR code ครับอย่างที่สามารถไปเที่ยวแก่งหุนเบิงเฉพาะน้ำตกสาริกานางรองได้ก็คือแต่ตรงนี้ โอเคแล้วพี่ก็สแกน ใช่ข้อมูลพี่มันก็จะมาขึ้นอย่างนี้ นะฮะ ก็คือระบุ นี่ข้อมูลก็จะไปขึ้นของทางเจ้าหน้าที่นะครับ โอเคอันนี้เราก็เข้าเรียบร้อยเนาะ ครับ โอเคจะได้ไม่ต้องพกเงินสดเข้าที่น้ำตกเนาะฮะโอเคขอบคุณมากครับพี่ตรงนี้เป็นบริการถ่ายรูปเหรอครับพี่โอเคอันนี้เข้าเสือนะ วันที่28ครับก็เที่ยวเยอะนะครับ เอาวันพ่อใช่ไหมพี่ เข้าฟรีครับฟรีครับ อ๋อเราถึงแล้วนะฮะน้ำตกสาริกาอุทยานแห่งชาติเขาย้อยเพื่อนเราไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้แวะตรงนี้แป๊บนึงตรงนี้มีเราแวะไหว้เจ้าพ่อประหลัดจางเจ้าแม่สาริกากันก่อนนะครับสิริมงคลนิดนึงนะฮะถาบูชาเจ้าพ่อเขาใหญ่นะฮะนี่เป็นจุดรับประทานอาหารนะตักทางเข้านิดเดียวเลยไปดูต้นน้ำตกกันสักนิดนึงนี่นะครับตอนนี้ก็จะมีบอกสถานการณ์แล้วนะตอนนี้เซฟตี้นะปลอดภัยสามารถเล่นน้ำตกได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นนะครับให้ดูก่อนนี่ก็จะมีป้ายเตือนเรื่อยๆนะดูความชันนะ